5สิ่งที่บ่งบอกว่าร่างกายคุณกำลังขาดจุลินทรีย์ดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Agape Club นะคะก็เป็นคลับที่เราจะมาพูดคุยกันทุกๆสัปดาห์นะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะนะคะทำยังไงเนาะที่ทำให้เราเนี่ยเป็นสุขภาพดีนะคะไม่ใช่แค่มีอายุยืนยาวอย่างเดียวแต่สุขภาพไม่ดีเนาะเราอยากจะได้สุขภาพที่ดีด้วยใช่ไหมคะทีเนี้ยเราจะมาคุยกันทุกๆสัปดาห์สิ่งที่เรานำมาคุยกันจะเป็นงานวิจัยจากต่างประเทศนะคะที่ได้มีการแบบวิจัยมาแล้วนะคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลกับสุขภาพของเราจริงๆนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัว probiotics นะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาเพียบเลยคนแบบกำลังฮิตเลยคือเพราะว่าจริงๆแล้ว probiotics เนี่ยเมื่อ10ปีก่อนนะคะคือมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะเราก็รู้จักมันอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์2ชนิดนะคะก็คือมีจุลินทรีย์ที่ดีแล้วก็จุลินทรีย์ที่ไม่ดีซึ่งตัว probiotics เนี่ยคือเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะคะทีเนี้ย แต่เรายังไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีผลกับชีวิตของเรามากมายขนาดไหนนะคะก่อนอื่นเราขออธิบายก่อนนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์อย่างที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะคะ2ชนิดเนาะดีและไม่ดีรู้หรือไม่ว่าเรามีจำนวนชนิดของจุลินทรีย์รวมกันเนี่ยอยู่บนร่างกายของเราเนี่ยมากกว่าพันชนิดทีเดียวแล้วจำนวนเซลล์ของเจ้าจุลินทรีย์ดีและไม่ดีเนี่ยที่อาศัยอยู่บนร่างกายของเราเนี่ย มีมากกว่าจำนวนเซลล์ของเราเองเสียอีก มันเยอะมากๆเลยนะคะแค่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยก็มีเป็นแบบล้านๆเซลล์แล้วอะคิดดูแล้วกันว่ามันเยอะขนาดไหนมากกว่าเซลล์ของเราอีก ทีนี้เราจะมาพูดกันนะคะถึงเรื่องว่า5สิ่งนะคะ5สิ่งที่อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายที่บ่งบอกว่าเราอะกำลังขาดจุลินทรีย์ดีนะคะสิ่งแรกเลยนะคะที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการขาดสารอาหารเชื่อหรือไม่ว่าจริงๆแล้วอะหลายๆคนที่ขาดสารอาหารในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่ากินไม่พอนะแต่เพราะว่าไม่มีจุลินทรีย์ดีจะไปย่อยมัน ข้อ2นะคะปัญหาที่จะเกิดตามมาอันนี้เกี่ยวกับเรื่องการย่อยอาหารเช่นเดียวกันนะคะก็คือจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเพราะว่าจุลินทรีย์ดีเนี่ยมันจะช่วยในการย่อยอาหารแบบพอดีๆมันจะสร้างสภาวะที่เหมาะสมในร่างกายของเราในลำไส้ของเราอะนะคะทีเนี้ยถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์ดีจะมาย่อยอาหารเนี่ยบางทีเรากินอาหารเข้าไปแล้วมันไม่มีจุลินทรีย์ดีจะย่อยอาหารก็ไม่ย่อยนะคะ ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องที่3นะคะเรื่องที่3ก็คือในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงคนปัจจุบันเป็นโรคภูมิแพ้กันมากกว่าคนสมัยก่อนเยอะมากถามว่าทำไมเพราะว่าเราขาดจุลินทรีย์ดีหรือเปล่าคนสมัยก่อนน่ะการผักผลไม้อะปลูกด้วยดินถูกเปล่าอาหารที่ทำลายจุลินทรีย์ดีเหมือนพวกแบบอาหารสำเร็จรูปก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนสมัยนี้นะคะ เพราะจุลินทรีย์ดีอะนอกจากมันจะช่วยต่อสู้กับแบคทีเรียที่ไม่ดีแล้วอะมันยังไปช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราด้วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอะแข็งแรงซึ่งมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าในระยะยาวเนี่ยจุลินทรีย์ดีเนี่ยช่วยป้องกันโรคมะเร็งอาจจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้นะคะอันนี้เป็นผลงานวิจัยในระยะยาวนะคะที่เขากำลังศึกษากันอยู่นะคะ เรื่องที่3เอ๊ยเรื่องที่4โทษค่ะเรื่องที่4ก็คือจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณที่มีปัญหาใครเป็นสิวอักเสบบ่อยๆบ้างสิวอักเสบเนี่ยเกิดจากเจ้าตัวแบคทีเรียที่ไม่ดีใช่ไหมคะส่วนใหญ่เราก็จะใช้อะไรใช้ตัวอะไรก็แล้วแต่ที่ไปฆ่าแบคทีเรียที่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วน่ะในระยะยาวเนี่ยถ้าเรามีตัวจุลินทรีย์ดีในร่างกายของเราภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะช่วยกำจัดเจ้าแบคทีเรียที่ไม่ดีเหล่าเนี้ยเออทำให้เราอะไม่เป็นสิวอักเสบนะคะ ผิวพรรณก็จะดูดีสดใสในระยะยาวนะคะข้อ5ผลงานวิจัยอันนี้ออกมาฮือฮามากๆช่วยในเรื่องของโรคซึมเศร้าเชื่อหรือเปล่าตอนเนี้ยมีจิตแพทย์หลายๆท่านนะคะที่มีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยเริ่มมารักษาผู้ป่วยของตัวเองด้วยการใช้จุลินทรีย์ดีแล้ว Probiotics
เพราะว่า probiotics หลายๆตัวเนี่ยส่งผลต่อเคมีในร่างกายซึ่งช่วยในการลดและรักษาโรคซึมเศร้าอย่างบางตัวอย่างเงี้ยแบบมันช่วยในเรื่องของอย่างเช่น Serotonin อย่างเงี้ยค่ะช่วยในเรื่องของการนอนหลับช่วยในเรื่องของแบบเรื่องจิตโดยตรงคือถ้าเราได้นอนน่ะมันก็สบายไประดับหนึ่งแล้วถูกเปล่าแต่มันก็จะแบบช่วยผลในเรื่องของเคมีในสมองเราทำให้เคมีเรามีแบบสมดุลที่ดีอะไรต่างๆด้วยช่วยเรื่องซึมเศร้าเชื่อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเป็นโรคซึมเศร้านะไปหาจุลินทรีย์ดีทานอาจจะเป็นอะไรที่อ่าทำให้เราเนี่ยดีขึ้นได้ในระยะยาวนะคะที่ Agape Club เราสนับสนุนให้ทุกคนกลับมาดูแลตัวเองนะคะกด Subscribe กดไลก์กดแชร์กันได้เราจะได้ไม่พลาดกันนะคะเวลาที่มีบทความดีๆแบบนี้ออกมาอีกสวัสดีค่ะ